ายใต้ความสวยงามของท้องทะเลสีฟ้าครามนอกจากอิ่มเอมความสุขได้ทางใจแล้วทรัพยากรจากท้องทะเลยังนำความอิ่มหนำสำราญมาสู่มวลมนุษยชาติมานานแสนนานประมงพื้นบ้านตั้งแต่ปัตตานีจนถึงนราธิวาสหลายร้อยคนเขียนจดหมายมาถึงข้าพเจ้าแล้วก็เซ็นชื่อมาเป็นบัญชีหางว่าวขอให้ข้าพเจ้าช่วยจัดทำปะการังเทียมเพิ่มเติมขึ้นอีกปะการังเทียมนั้นใช้ได้ผลจริงๆน่าภาคภูมิใจหน่วยงานทั้งหลายที่ได้ช่วยเหลือประชาชนและข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้ส่งข่าวถึงกลุ่มประมงพื้นบ้านข้าพเจ้าพยายามขอร้องขอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และทุกแห่งช่วยกันประสานเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอก็คงจะเริ่มจัดสร้างพื้นที่ปะการังเทียมได้อีกเพื่อประชาชนจะได้ไปตกปลาไปทำมาหากินได้เพิ่มพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2552ก่อนอื่นอยากจะกลับเรียนให้ทราบว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นใหม่เมื่อตอนปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมเมื่อพ.ศ. 2545มีหน้าที่บริหารจัดการดูแลทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้มีความอุดมสมบูรณ์เราดูแลตลอดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเกาะชายหาดชายฝั่งจนกระทั่งการกัดเซาะชายฝั่งแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นภารกิจสำคัญยิ่งของกรมก็คือการส่งเสริมการบริหารจัดการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่วมกันดูแลพิทักษ์รักษาให้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในระบบนิเวศเกิดความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับตามที่กรมมีหน้าที่ในการดูแลบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้มีความอุดมสมบูรณ์ตามที่พระราชดำริขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านมีความประสงค์พระราชประสงค์ของพระองค์ท่านที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนในเขตชายแดนภาคใต้ตลอดจนชายฝั่งทะเลทั้งหลายมีความกินดีอยู่ดีมีรายได้เพิ่มพูนมากขึ้นกรมก็ได้สนองพระราชดำริเรื่องนี้เป็นอย่างดีด้วยการจัดสร้างปะการังเทียมเพราะเราเล็งเห็นแล้วว่าทรัพยากรสัตว์น้ำของไทยในระบบนิเวศทางทะเลในภาคปกติมีความเสื่อมถอยลงเนื่องจากการบุกรุกการทำลายทรัพยากรไม่สามารถผลิตได้ทันต่อความต้องการของประชาชนที่ต้องการการบริโภคเพราะมีจำนวนประชาชนมีจำนวนมากกรมก็ได้จัดสร้างปะการังเทียมเพื่อสนองพระราชดำริในส่วนนี้เราสร้างปะการังเทียมให้แก่จังหวัดชายแดนภาคใต้และจังหวัดชายทะเลทั้งหมด 23-24 จังหวัดตั้งแต่ตั้งกรมมาใช้งบประมาณรวมไปแล้วเกือบ1,000 ล้านบาทนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดชายแดนภาคใต้คือสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสเราสร้างไปแล้วประมาณสักเกือบ200 ล้านบาทในระยะ 3-4 ปีที่ผ่านมาครับคือการดำเนินการก่อสร้างปะการังเทียมสิ่งหนึ่งซึ่งกรมแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตระหนักเป็นอย่างยิ่งคือประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการรับรู้รับฟังที่จะยินยอมพร้อมใจที่จะจัดสร้างปะการังเทียมในพื้นที่ของเขาตรงนั้นเรามีกระบวนการที่เกี่ยวข้องหลายภาคส่วนเรื่องแรกก่อนการจะสร้างปะการังเทียมเราต้องสำรวจความคิดเห็นของประชาชนว่าเขาต้องการไหมกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งตระหนักเป็นอย่างยิ่งว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
มีความเสื่อมถอยความทรุดโทรมของระบบนิเวศทางทะเลนะฮะในระบบนิเวศปัจจุบันเนี่ยก่อนที่จะมีการจัดสร้างปะการังเทียมเนี่ยมีการบุกรุกการทำลายการใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นทำการประมงในฤดูปลามีไข่ทำการประมงในเขตห่วงห้ามทำการประมงด้วยเครื่องมือที่ผิดชนิดและขนาดตามที่กฎหมายกำหนดจนทำให้ทรัพยากรเนี่ยเสื่อมถอยลดน้อยลงกรมก็เลยสนองพระราชดำริในส่วนนี้ด้วยการจัดสร้างปะการังเทียมเราจะมีการสำรวจพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่ไหนที่จะจัดสร้างปะการังเทียมได้หลังจากนั้นเนี่ยก็จะสำรวจความต้องการของประชาชนจัดประชุมประชาพิจารณ์ว่าพื้นที่ตรงนี้ท่านเห็นด้วยไหมถ้าจะจัดสร้างซึ่งทั้งหมดทุกที่นะฮะประชาชนเนี่ยทุกจังหวัดทุกอ่าวเนี่ยมีแต่การร้องขอปะการังเทียมว่าอยากจะได้ปะการังเทียมเพราะฉะนั้นในส่วนของการประชุมการมีส่วนร่วมเนี่ยประชาชนไม่เคยมีปัญหาเลยที่จะไม่เห็นด้วยในการจัดสร้างเมื่อประชาชนเห็นด้วยที่จะจัดสร้างแล้วเนี่ยกรมก็จะต้องจัดสรรงบประมาณที่จะเอาไปลงดำเนินการในพื้นที่หลังจากนั้นกรมก็จะต้องขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีก 3-4 หน่วยมีอะไรบ้างครับมีกองทัพเรือกองทัพเรือเนี่ยเราจะต้องขออนุญาตก่อสร้างปะการังเทียมในพื้นที่บริเวณที่ประชาชนเห็นด้วยว่ากองทัพเรืออนุญาตไหมเนื่องจากเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทะเลการเดินเรือจะมีปัญหาไหมก็ต้องขออนุญาตกรมเจ้าท่าในการขออนุญาตก่อสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำอีกกรมหนึ่งที่จะต้องขออนุญาตก็คือกรมประมงเราจะต้องขออนุญาตเปลี่ยนแปลงที่จับสัตว์น้ำครับอันนี้เป็น 3-4 หน่วยงานที่จะต้องร่วมพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนที่จะจัดสร้างปะการังเทียมได้จริงๆปะการังเทียมเนี่ยไม่ได้มีรูปแบบสำเร็จรูปแบบเดียวว่าจะต้องเป็นแท่งสี่เหลี่ยมปูนซีเมนต์ซึ่งปกติที่กรมประมงสร้างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสร้างหรือแม้กระทั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสร้างเนี่ยจะใช้มิติขนาด1 เมตร 50 คูณ 1 เมตร 50น้ำหนักก็ประมาณ1 ตันกับ50 กิโลกรัมแต่ยังมีรูปแบบอื่นที่เป็นปะการังเทียมซึ่งก็ยังอยู่ในนิยามของคำว่าปะการังเทียมก็คือไม่ว่าจะเป็นวัสดุครุภัณฑ์อื่นๆเช่นตู้รถไฟรถเรือต่างๆทำไมถึงเรียกว่าปะการังเทียมก็คือเป็นสิ่งเทียมที่เอาไปวางไว้ใต้ทะเลแล้วให้ปะการังในธรรมชาติมาจับมาเกาะนะฮะก็จะเกิดตัวปะการังขึ้นมาที่เกาะยึดบนวัสดุพวกนั้นนอกจากเป็นปะการังเทียมซึ่งจะทำให้มีความหลากหลายให้ปลาได้อยู่อาศัยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดประโยชน์ตามมาก็คือเป็นการสร้างแหล่งดำน้ำใหม่ๆเพื่อลดผลกระทบจากแหล่งดำน้ำปกติที่มีปะการังธรรมชาติแล้วนักดำน้ำไปเหยียบย่ำไปทำให้เกิดความเสียหายนักดำน้ำก็จะไปดำน้ำดูรถถังดูเครื่องบินดูเรือรบอันนี้เป็นกุศโลบายเพิ่มเติมพิเศษซึ่งทำให้ลดการเหยียบย่ำทำลายในแนวปะการังธรรมชาติได้ครับหลังจากกรมได้สร้างปะการังเทียมนะฮะใช้เวลาประมาณสัก 4-5 ปีเนี่ยปะการังในธรรมชาติก็จะไปเกาะติดกับวัสดุที่เป็นพื้นผิวซีเมนต์เพราะกรมสร้างโดยหลักแล้วปะการังเทียมของกรมเนี่ยจะเป็นปูนซีเมนต์ก็จะไปใช้เวลายึดเกาะติดอยู่ 3-4 ปีหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะได้เห็นภาพว่าปะการังที่เราจัดวางเนี่ยจะพอกพูนไปด้วยปะการังของธรรมชาติจนเหมือนกับระบบนิเวศที่เป็นไปตามธรรมชาติซึ่งในระยะยาว10 กว่าปีขึ้นไปเนี่ยก็จะกลมกลืนเป็นธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็ปลาจะได้อยู่อาศัยสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ขึ้นมากมายครับตอนนี้เนี่ยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยได้จัดจ้างมหาวิทยาลัยหลายแห่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นมอ.ปัตตานีหรือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำรวจดูว่าการจัดสร้างปะการังเทียมของเราได้ผลแค่ไหนซึ่งทุกรายงานผลการวิจัยเนี่ยยืนยันชัดเจนว่ามีปริมาณปลาที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากมายหลายชนิดนะฮะทั้งเพิ่มปริมาณเพิ่มขนาดเพิ่มชนิดเรามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการจัดสร้างปะการังเทียมเพื่อสนองพระราชดำริตัวนี้เนี่ยสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างอเนกอนันต์นะฮะสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ขึ้นเป็นอย่างมากเราจึงให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนได้ว่าโครงการจัดสร้างปะการังเทียมตามพระราชดำรินี้เนี่ยเราจะสืบสานตามพระราชปณิธานตลอดไปทุกๆปีครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนที่จะมีส่วนในการพิทักษ์รักษาทรัพยากรหน้าบ้านของท่านเองเนี่ยจะทำให้ภาคส่วนของทางราชการเนี่ยมีความคล่องตัวในการปฏิบัติงานเพราะว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งดูแลทะเลหลายจังหวัดดูแลชายหาดดูแลฝั่งตลอดความยาว 3,200 กิโลเมตรเนี่ยอัตรากำลังของเราเนี่ยมีไม่มากพอที่จะทำให้ระบบนิเวศเป็นไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนตลอดจนเครือข่ายที่อยู่ชายทะเลทั้งหลายที่ร่วมกันใช้ทรัพยากรจะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการพิทักษ์รักษาทรัพยากรหน้าบ้านของท่านขอบคุณมากครับ